วันนี้เรามาพูดกันเรื่องการรู้ทันสัมผัสแรกของจิตหัวข้อนี้เป็นหัวใจสำคัญของการภาวนาเป็นจุดเริ่มต้นของสติที่แท้จริงเพราะจิตของเราทุกคนเกิดการรับรู้อยู่ตลอดเวลาแต่ส่วนใหญ่เราไม่เคยรู้เท่าทันจังหวะที่มันเริ่มรับรู้เลยความหมายของสัมผัสแรกของจิตคำว่าสัมผัสแรกของจิตหมายถึงขณะจิตที่เริ่มรู้สิ่งหนึ่งเป็นครั้งแรกเช่นเมื่อเสียงดังขึ้นจิตรับรู้ว่ามีเสียงเมื่อเห็นภาพจิตรับรู้ว่ามีรูปเมื่อได้กลิ่นรู้สึกเย็นรู้สึกร้อนรู้สึกชอบหรือไม่ชอบทั้งหมดนี้คือสัมผัสแรกของจิตในพระพุทธศาสนาเรียกว่าผัสสะคือการกระทบกันระหว่างอายตนะภายในกับภายนอกตาเห็นรูปหูได้ยินเสียงจมูกได้กลิ่นลิ้นได้รสกายถูกต้องสัมผัสและใจรับรู้อารมณ์แต่สิ่งสำคัญคือหลังจากผัสสะเกิดขึ้นเพียงเสี้ยววินาทีถ้าเราไม่มีสติจิตจะรีบต่อยอดออกไปเป็นเวทนาสัญญาสังขารและวิญญาณเกิดความรู้สึกดีไม่ดีชอบไม่ชอบแล้วก็เกิดความคิดฟุ้งซ่านต่อเนื่องไปเรื่อยๆตัวอย่างจากชีวิตประจำวันลองสังเกตดูง่ายๆนะครับเวลาได้ยินคนพูดคำหนึ่งที่ไม่ถูกใจเสียงนั้นเกิดขึ้นแค่ชั่วขณะเดียวแต่ใจเรากลับคิดซ้ำไปซ้ำมาเขาว่าฉันเหรอทำไมพูดแบบนั้นกลายเป็นเรื่องในใจทั้งวันเสียงนั้นดับไปแล้วแต่จิตเราไม่ดับตามเพราะเราไม่รู้เท่าทันสัมผัสแรกที่เสียงกระทบใจเราจึงปล่อยให้ความคิดพาเราออกจากปัจจุบันขณะไปสร้างโลกแห่งความทุกข์ของตัวเองประโยชน์ของการรู้ทันสัมผัสแรกถ้ารู้ทันสัมผัสแรกได้จะเกิดอะไรขึ้นเมื่อเรามีสติรู้ทันตั้งแต่จิตเริ่มรับรู้สิ่งหนึ่งแค่รู้ว่าเสียงเกิดขึ้นภาพเกิดขึ้นความรู้สึกเกิดขึ้นโดยไม่เข้าไปคิดไม่เข้าไปแปลไม่เข้าไปเป็นจิตจะหยุดอยู่แค่การรู้คือรู้สักแต่ว่ารู้ไม่ไหลต่อไปเป็นการปรุงแต่งนี่แหละคือจุดที่พระพุทธเจ้าตรัสว่ารู้เท่าทันก่อนจะปรุงแต่งคือปัญญาเกิดก่อนสังขารจิตจะสงบตั้งแต่ต้นเพราะไม่มีเชื้อให้ความคิดและอารมณ์ขยายตัวต่อใจจะเบาโปร่งโล่งและเกิดความเข้าใจอย่างธรรมชาติว่าทุกสิ่งเกิดขึ้นแล้วก็ดับไปวิธีฝึกให้รู้ทันสัมผัสแรกของจิตเริ่มฝึกได้ง่ายๆในชีวิตประจำวันไม่จำเป็นต้องเข้าวัดไม่ต้องนั่งหลับตาเป็นชั่วโมง 1. เริ่มจากรู้กายก่อนเช่นเวลาขยับมือเดินกินดื่มพูดรู้ว่ากำลังทำอะไรอยู่เมื่อกายเคลื่อนไหวใจมีสติตามรู้ทันให้จำง่ายๆว่ากายทำอะไรใจต้องรู้ด้วยให้ฝึกสติที่กายให้ขุนชินให้ติดเป็นนิสัยก่อน 2. แล้วค่อยฝึกที่ใจถ้าเราฝึกสติอยู่กับกายจนเป็นนิสัยแล้วเมื่อมีสิ่งใดมากระทบเช่นเสียงดังขึ้นภาพปรากฏความรู้สึกบางอย่างเกิดขึ้นในอกเพียงรู้ว่าจิตรับรู้สิ่งนี้แล้วไม่ต้องผลักไม่ต้องดึงแค่รู้เฉยๆ 3. สังเกตว่าเกิดอะไรขึ้นต่อไปถ้าสติตามทันจิตจะไม่คิดต่อแค่รู้แล้วดับไปถ้าไม่ทันก็จะเห็นมันคิดต่อปรุงแต่งต่อก็รู้ทันอีกว่าตอนนี้คิดแล้วการรู้ทันแม้จะช้าไปนิดก็ยังเป็นการฝึกสติที่มีค่า 4. ฝึกซ้ำบ่อยๆจนเป็นนิสัยของจิตเหมือนนักดนตรีที่ฝึกหูฟังเสียงจนรู้แม้เพียงโน้ตแรกเมื่อชำนาญจิตจะรู้ทันผัสสะได้เองโดยธรรมชาติผลของการฝึกเมื่อฝึกบ่อยๆเราจะเริ่มเห็นว่าทุกสิ่งเพียงผ่านมาแล้วก็ผ่านไปไม่มีอะไรต้องยึดไม่มีอะไรต้องผลักเสียงก็เป็นเสียงภาพก็เป็นภาพความรู้สึกก็เป็นเพียงที่เกิดแล้วดับจิตจะค่อยๆปลอดโปร่งไม่ถูกลากไปกับอารมณ์ไม่ตกอยู่ในความคิดซ้ำซากนี่คือความสงบที่ไม่ต้องหนีไปไหนเลยแค่รู้ทันสัมผัสแรกของจิตก็เพียงพอแล้ว